สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับวันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆมาจากอวกาศเลยครับเป็นเรื่องของดวงอาทิตย์เรานี่แหละครับโดยเฉพาะวัฏจักรสุริยะรอบปัจจุบันหรือ SC25 ที่ตอนนี้เหมือนจะมีสัญญาณว่ามันทั้งแรงแล้วก็มาเร็วกว่าที่เขาคาดกันไว้ตอนแรกๆนะครับเหมือนกับว่าดวงอาทิตย์กำลังคึกคักเป็นพิเศษเลยและแน่นอนมันก็ส่งผลมาถึงโลกเราด้วย วันนี้เราเลยจะมาดูกันแบบละเอียดเลยว่ากิจกรรมบนดวงอาทิตย์ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยส่งผลต่อการแพร่กระจายคลื่นวิทยุยังไง โดยเฉพาะเลยนะครับว่ามันมีความหมายยังไงกับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นในไทยที่ใช้คอสาย HS กับ E2 กันอยู่ เราก็ไปรวบรวมข้อมูลเชิงลึกมาจากรายงานบทวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญหลายชิ้นเลย เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่าช่วงโซลาร์แม็กซิมัมที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันสำคัญยังไงในทางปฏิบัติ แล้วก็มีโอกาสอะไรใหม่ๆเปิดขึ้นมาบ้างสำหรับนักวิทยุบ้านเราใช่ค่ะวัฏจักรสุริยะรอบที่ 25 หรือ SC25 เนี่ยเป็นที่จับตามองเป็นพิเศษจริงๆค่ะเพราะว่าข้อมูลการสังเกตการณ์จริงในช่วงที่ผ่านมามันค่อนข้างชัดเจนเลยว่ารอบนี้มีแนวโน้มจะเข้มข้นแล้วก็ไปถึงจุดสูงสุดเร็วกว่าที่แบบจำลองคาดการไว้เมื่อไม่กี่ปีก่อนเยอะเลยค่ะซึ่งเรื่องนี้มันส่งผลโดยตรงเลยนะคะต่อชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ที่เปรียบเหมือนกระจกสะท้อนคลื่นวิทยุ HF ที่พวกเรานักวิทยุใช้ติดต่อสื่อสารกันไกลๆนั่นแหละค่ะ น่าสนใจมากครับงั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันก่อนดีไหมครับช่วยอธิบายหน่อยครับว่าวัฏจักรสุริยะคืออะไรแล้วทำไมมันถึงสำคัญกับนักวิทยุครับได้ค่ะวัฏจักรสุริยะหรือ Solar Cycle นะคะก็คือรอบการเปลี่ยนแปลงกิจกรรมบนดวงอาทิตย์เฉลี่ยก็ประมาณ 11 ปีค่ะในแต่ละรอบก็จะมีช่วงกิจกรรมสูงสุดหรือ Solar Maximum ที่เราจะเห็นจุดดับบนดวงอาทิตย์เยอะๆแล้วก็ช่วงต่ำสุด Solar Minimum ที่แทบไม่มีจุดดับเลยเราวัดระดับกิจกรรมนี้หลักๆด้วยค่า Sunspot Number หรือ SSN ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงขาขึ้นของวัฏจักรที่ 25 ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปลายปี 2562 เนี่ยค่ะ ประเด็นที่ทำให้ SC25 น่าสนใจเป็นพิเศษก็คือข้อมูลจริงมันบอกว่ากิจกรรมกำลังเพิ่มขึ้นเร็วกว่าแล้วก็แรงกว่าที่คณะกรรมการคาดการไว้เมื่อปี 62 มากเลย การคาดการณ์ล่าสุดของ NOAA SWPC ที่ออกมาเมื่อกันยา 66 ก็ยืนยันแนวโน้มนี้ค่ะ คือคาดว่าจุดสูงสุดจะมาถึงเร็วขึ้น แล้วก็จะแรงกว่าที่คิดไว้ตอนแรกด้วย ถ้าดูตามตัวเลขคาดการณ์ล่าสุดนะคะ ช่วงที่ SSN จะสูงสุดเนี่ย คาดว่าจะอยู่ระหว่างตุลาคม 67 ถึงมกราคม 68 ค่ะ ส่วนอีกค่าที่สำคัญกับนักวิทยุมากๆ คือ Solar Flux Index หรือ SFI คาดว่าจะสูงสุดช่วงสิงหาคม 67 ถึงธันวาคม 67 ค่ะ และที่น่าตื่นเต้นคือระดับความเข้มข้นที่คาดการณ์ค่ะ ค่า SSN สูงสุดอาจจะอยู่ในช่วง 141 ถึง 181 ส่วนค่า SFI เนี่ยคาดว่าจะพุ่งไปถึงระดับ 170 ถึง 198 หน่วยเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห ค่า SFI ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรเหรอครับ แล้วตัวเลข 170 ถึง 198 นี่ถือว่าสูงมากน้อยแค่ไหนครับ มันบอกอะไรกับนักวิทยุบ้างครับ SFI หรือ Solar Flux Index คือค่าที่วัดปริมาณคลื่นวิทยุที่ดวงอาทิตย์แผ่ออกมาที่ความยาวคลื่น 10.7 เซนติเมตรค่ะ ค่านี้มันสัมพันธ์โดยตรงกับรังสี UV ที่มาถึงโลก ซึ่งเป็นตัวการหลักที่ทำให้เกิดการแตกตัวเป็นไอออนในชั้นไอโอโนสเฟียร์พูดง่ายๆก็คือถ้า SFI สูง ชั้นไอโอโนสเฟียร์ก็จะมีความหนาแน่นของอิเล็กตรอนสูงขึ้นทำให้สะท้อนคลื่นวิทยุ HF กลับมาโลกได้ดีขึ้น โดยเฉพาะความถี่สูงๆนั่นหมายความว่าความถี่สูงสุดที่ใช้งานได้หรือ maximum usable frequency MUF ก็จะสูงขึ้นไปด้วยค่ะก็เป็นการเปิดโอกาสให้ติดต่อสื่อสารระยะไกลหรือ DX บนย่านความถี่สูงๆที่ปกติอาจจะใช้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นค่า SFI ที่คาดว่าจะสูงถึง 170 ถึง 198 เนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะกับย่าน 10 เมตร หรือ 28 เมกะเฮิรตซ์ที่หลายคนเรียกว่าย่านมหัศจรรย์เพราะย่านนี้ต้องการ SFI สูงมาก คือปกติต้องเกิน 150 ขึ้นไปถึงจะเริ่มเปิดให้ติดต่อข้ามทวีปได้สม่ำเสมอ ดังนั้นตัวเลขคาดการณ์ระดับนี้ก็ถือเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนที่รอคอยการกลับมาของย่าน 10 เมตรเลยค่ะ มีอีกจุดที่ต้องทราบนะคะ คือโดยธรรมชาติของวัฏจักรสุริยะเนี่ยอัตราการเพิ่มขึ้นของกิจกรรมช่วงขาขึ้นมันจะเร็วกว่าอัตราการลดลงในช่วงขาลงเสมอ นี่หมายความว่าช่วงเวลาที่กิจกรรมพีคจริงๆของ SC25 เนี่ยแม้จะแรงมากแต่ก็อาจจะสั้นกว่าที่เราคิด
คาดว่าช่วงเวลาทองจริงๆอาจจะอยู่แค่ราวๆ12ถึง18 เดือนข้างหน้านี้เท่านั้นเองค่ะนี่เลยเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมเราต้องรีบเตรียมตัวให้พร้อมเพราะโอกาสดีๆอาจจะมาเร็วไปเร็วนะคะ อ๋อเข้าใจแล้วครับแสดงว่าช่วงปีหน้าถึงต้นปีถัดไปเนี่ยเป็นนาทีทองเลยนะเนี่ยแล้วถ้ามองเจาะจงมาที่ประเทศไทยล่ะครับมีปัจจัยอะไรที่พิเศษหรือแตกต่างจากที่อื่นที่นักวิทยุบ้านเราควรรู้ไว้ไหมครับมีค่ะ แล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากสำหรับนักวิทยุในไทยหรือ HSC2 โดยเฉพาะเลยค่ะ นั่นคืออิทธิพลของปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Equatorial Ionization Anomaly หรือ EIA ค่ะ เนื่องจากตำแหน่งของประเทศไทยเราอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กโลก เราเลยอยู่ในบริเวณที่ได้รับผลกระทบจาก EIA ชัดเจนเลย EIA อธิบายง่ายๆนะคะ ก็คือปรากฏการณ์ที่ความหนาแน่นของอิเล็กตรอนในชั้น F2 มันไม่ได้สูงสุดตรงเส้นศูนย์สูตรพอดี แต่มันจะมีลักษณะเป็นยอดหรือสันสองข้าง ขนาบเส้นศูนย์สูตรอยู่ที่ลัติจูดแม่เหล็กประมาณ-15 องศา ส่วนตรงกลางเหนือเส้นศูนย์สูตรพอดี จะกลายเป็นร่องที่ความหนาแน่นต่ำกว่า ปรากฏการณ์นี้เกิดจากกลไกที่เรียกว่า ปรากฏการณ์น้ำพุหรือ Fountain Effect ที่เกี่ยวกับพลาสมาในบรรยากาศชั้นบนนะคะ ฟังดูซับซ้อนนิดหน่อยแต่ก็น่าสนใจครับ แล้วเจ้า EIA นี่มันเกี่ยวข้องหรือเปลี่ยนแปลงไปตามวัฏจักรสุริยะยังไงบ้างครับ นี่คือจุดสำคัญเลยค่ะ มีงานวิจัยพบว่าในช่วงโซลาร์แม็กซิมัมเนี่ยตำแหน่งของยอด EIA ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาที่เกิดความหนาแน่นสูงสุดของยอด EIA ในแต่ละวัน มันจะเกิดช้าลงเล็กน้อยในช่วงบ่ายค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงโซลาร์มินิมัม ถ้าดูข้อมูลเฉพาะภูมิภาคเอเชียตะวันออกที่ร่วมไทยด้วยนะคะ พบว่าเวลาที่เกิดยอดสูงสุดหรือ Peaks ในช่วงโซลาร์แม็กซิมัมจะอยู่ที่ประมาณ 14.8 LT หรือบ่าย2 โมง 48 นาที เทียบกับช่วงโซลาร์มินิมัมที่จะเกิดเร็วกว่าหน่อยคือประมาณ 14.2 LT หรือบ่าย2 โมง 12 นาทีค่ะ การที่ยอดความหนาแน่นสูงสุดมันเลื่อนเวลาเกิดช้าออกไปประมาณครึ่งชั่วโมงในช่วงโซลาร์แม็กซ์เนี่ยมีความหมายมากเลยนะคะ มันหมายความว่าหน้าต่างหรือช่วงโอกาสทองสำหรับการติดต่อ DX โดยอาศัยการสะท้อนคลื่นจากยอด EIA ที่หนาแน่นเนี่ยในช่วงบ่ายบนย่านความถี่สูงๆมันขยายยาวนานขึ้นไปอีกเหมือนกับว่าเรามีแผ่นสะท้อนคลื่นที่ทรงพลังอยู่เหนือหัวเรานานขึ้นไปจนถึงช่วงบ่ายแก่ๆเลยค่ะ โอ้โห นี่เป็นข้อมูลเชิงลึกที่มีประโยชน์มากจริงๆครับ การที่ยอด EIA เกิดช้าลงนี่ส่งผลโดยตรงเลย แปลว่านักวิทยุสมัครเล่นในไทยควรจะปรับกลยุทธ์ยังไงบ้างครับ ถูกต้องค่ะ คำแนะนำก็คือควรให้ความสำคัญกับการวางแผน และพยายามติดต่อ DX ในช่วงบ่ายเป็นพิเศษเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงถึง 5 โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งเป็นช่วงที่ EIA น่าจะมีอิทธิพลสูงสุด แล้วก็อาจจะลงพิจารณาทิศทางสายอากาศด้วยนะคะ การหันสายอากาศในทิศที่ค่อนข้างตั้งฉากกับแนวเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็ก เช่นชี้ไปทางเหนือหรือใต้ หรือพยายามติดต่อข้ามเส้นศูนย์สูตรอาจจะช่วยให้ใช้ประโยชน์จากยอด EIA ที่หนาแน่นและเกิดช้าลงนี้ได้เต็มที่ค่ะ ตัวอย่างเส้นทางที่น่าจะได้ประโยชน์เป็นพิเศษก็เช่น ไทยไปญี่ปุ่นเกาหลี หรือไทยไปออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรทำนองนั้นค่ะ ชัดเจนเลยครับพอเห็นภาพเลยว่าต้องเน้นช่วงบ่ายแก่ๆเป็นพิเศษ ทีนี้พอเรารู้ว่า SFI จะสูงมากถึง 170 ถึง 198 เนี่ย การเลือกใช้ย่านความถี่ก็คงต้องปรับเปลี่ยนไปจากช่วงโซลาร์มินิมัมแบบสิ้นเชิงเลยใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะต้องเปลี่ยนวิธีคิดเลย จากเดิมช่วงโซลาร์มินิมัมที่เรามักจะเน้นย่านต่ำอย่าง 40 เมตร 80 เมตร ตอนกลางคืนเป็นหลัก พอเข้าสู่ช่วงโซลาร์แม็กซิมัมที่มี SFI สูงแบบนี้ เราต้องหันมาให้ความสำคัญกับการใช้ย่านความถี่สูงในตอนกลางวันแทนค่ะ กลุ่มแรกที่ต้องจับตามองคือย่านความถี่สูงค่ะ ได้แก่ 10 เมตร 28 เมกะเฮิรตซ์และ 15 เมตร 21 เมกะเฮิรตซ์สองย่านนี้คือพระเอกตัวจริงเลยค่ะ 10 เมตร 28 เมกะเฮิรตซ์อย่างที่บอกคือย่านมหัศจรรย์ต้องการ SFI สูงหน่อยเกิน 150 ถึงจะเปิดดี แต่พอเปิดแล้วสัญญาณจะแรงมากติดต่อได้ทั่วโลกเลยค่ะ แม้จะใช้กำลังส่งต่ำๆควรเริ่มสแตนบายรอฟังตั้งแต่ช่วงสายๆไปจนถึงบ่ายแก่ๆโดยเฉพาะช่วงบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นที่ EIA บ้านเราทำงานดีที่สุดย่านนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ 15 เมตร 21 เมกะเฮิรตซ์ย่านนี้ก็ต้องการ SFI สูงเหมือนกันแต่ต่ำกว่า 10 เมตรนิดหน่อยประมาณเกิน 120 ก็เริ่มดีแล้ว ข้อดีคือปกติ 15 เมตรมักจะเปิดก่อนและปิดช้ากว่า 10 เมตรทำให้เป็นย่านสูงที่น่าจะพึ่งพาได้มากที่สุดเปิดโอกาสให้ DX ได้ยาวนานกว่าในแต่ละวันควรจะเป็นย่านแรกๆที่เราเช็คสภาพตอนกลางวันเลยค่ะ
กลุ่มถัดมาคือย่านความถี่กลางอย่าง 20 เมตร 14 เมกะเฮิรตซ์ 20 เมตร 14 เมกะเฮิรตซ์ ถือเป็นม้างานหรือ workhorse สำหรับ DX เลยค่ะ เชื่อถือได้เสมอแม้จะเปิดได้เกือบตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว แต่ในช่วง Solar Maximum สัญญาณจะแรงขึ้นชัดเจน การติดต่อจะง่ายขึ้นมาก นอกจากนี้ 20 เมตรยังสำคัญเป็นพิเศษสำหรับการติดต่อช่วง Gray Light หรือรอยต่อกลางวันกลางคืน ตอนพระอาทิตย์ขึ้นตก ที่มักเปิดโอกาสให้ติดต่อทางไกลที่ปกติทำได้ยากค่ะ กลุ่มสุดท้ายคือย่านความถี่ต่ำค่ะ 40 เมตร 7 เมกะเฮิรตซ์ และ 80 เมตร 3.5 เมกะเฮิรตซ์ ต้องเข้าใจก่อนว่าประสิทธิภาพย่านต่ำเหล่านี้สำหรับ DX ตอนกลางวันจะลดลงชัดเจนเลยค่ะในช่วง Solar Max เหตุผลหลักก็คือมีสัญญาณรบกวนหรือ noise มากขึ้น แล้วก็มีการดูดซับคลื่นในชั้น D layer มากขึ้นตามกิจกรรมสุริยะที่สูงขึ้น ดังนั้นย่าน 40 เมตร 7 เมกะเฮิรตซ์ และ 80 เมตร 3.5 เมกะเฮิรตซ์ จะกลายเป็นย่านหลักสำหรับ DX ตอนกลางคืนซะส่วนใหญ่ และสำหรับการติดต่อในภูมิภาค ควรเน้นใช้หลังพระอาทิตย์ตกไปแล้ว และก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเพื่อเลี่ยงปัญหาการดูดซับและสัญญาณรบกวนตอนกลางวันค่ะ อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือต้องปรับโฟกัสไปย่านสูงตอนกลางวัน แล้วใช้ย่านต่ำตอนกลางคืนแทน แล้วเรื่องของรูปแบบการติดต่อหรือโหมดล่ะครับ มีคำแนะนำไหมว่าควรใช้อะไรเป็นพิเศษในช่วงนี้ มีผลแน่นอนค่ะ ในสภาพที่คลื่นอาจจะผันผวนหรือมีสัญญาณรบกวนสูง การเลือกใช้โหมดที่มีประสิทธิภาพสูงจะช่วยเพิ่มโอกาสติดต่อสำเร็จได้มากค่ะ รหัส MOS CW ก็ยังเป็นราชาแห่งสัญญาณอ่อนนะคะ ต้องการแบนด์วิดต์น้อยมาก สัญญาณทะลุทะลวงได้ดี โหมดดิจิตอลโดยเฉพาะพวก Weak Signal อย่าง FT8 หรือ FT4 นิยมกันมาก เพราะซอฟต์แวร์ถอดรหัสสัญญาณอ่อนมากๆ แม้จะต่ำกว่า Noise ก็ตาม เหมาะมากสำหรับย่านที่เพิ่งเริ่มเปิดหรือสภาพไม่ดีนัก เสียงพูด SSB ก็ยังเป็นโหมดหลักสำหรับการคุยกัน แต่ในสภาพยากๆ อาจจะต้องใช้กำลังส่งสูงขึ้น หรือรอจังหวะที่คลื่นดีจริงๆ ดังนั้นคำแนะนำคือ ควรพิจารณาใช้ CW หรือดิจิตอลอย่าง FT8 FT4 เพิ่มเติม โดยเฉพาะบนย่านที่สภาพอาจจะยังไม่เปิดเต็มที่ หรือช่วงที่มีการรบกวน เพื่อเพิ่มโอกาส DX ให้มากที่สุดค่ะ ฟังดูแล้วโอกาส DX บนย่านสูงๆนี่เปิดกว้างขึ้นมากจริงๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน การที่ดวงอาทิตย์คึกคักขนาดนี้ มันก็คงนำมาซึ่งความท้าทายหรือปัญหาอื่นๆด้วยใช่ไหมครับ เหมือนเป็นดาบสองคม ถูกต้องเลยค่ะ กิจกรรมสุริยะสูง แม้จะนำมาซึ่งโอกาสดีๆ แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงจากปรากฏการณ์สภาพอวกาศ หรือ Space Weather ที่รุนแรงและคาดเดายากขึ้น ซึ่งนักวิทยุจำเป็นต้องรู้และเตรียมรับมือค่ะ มี 2 เรื่องหลักๆ ที่ต้องระวังนะคะ อย่างแรกคือ การรบกวนไอโอโนสเฟียร์แบบฉับพลัน SIDS และ Radio Blackouts ค่ะ สาเหตุเกิดจาก Solar Flares โดยเฉพาะระดับ M Class หรือ X Class ที่ปล่อยรังสี X พลังงานสูงออกมา รังสีนี้มาถึงโลกเร็วมาก ประมาณ 8 นาทีเองค่ะ แล้วก็ทำให้ชั้น D Layer เกิดการแตกตัวเป็นไอออนรุนแรง ดูดคลื่นHF อย่างมหาศาลเลย ผลกระทบก็คือเกิด Radio Blackout สัญญาณ HF หายไปเฉยๆเลย โดยเฉพาะย่านต่ำๆอย่าง 20 เมตรลงมา ผลกระทบจะเกิดเฉพาะซีกโลกที่รับแสงอาทิตย์ตอนนั้น กินเวลาประมาณ 30-60 นาที แล้วก็จะค่อยๆฝืนตัวค่ะ การรับมือสำคัญคือต้องติดตามการแจ้งเตือน Solar Flare แบบ Real Time เช่นจากข้อมูลดาวเทียม GOES ถ้ามีเตือน M หรือ X Class ก็เตรียมใจได้เลยว่าสัญญาณ HF โดยเฉพาะย่านต่ำอาจจะหาย ควรหยุดส่งชั่วคราวก่อนค่ะ อย่างที่ 2 คือพายุแม่เหล็กโลก Geomagnetic Storms ค่ะ เกิดจากมวลสารโคโรนา CNE หรือลมสุริยะความเร็วสูงที่ถูกปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ มาปะทะกับสนามแม่เหล็กโลก อันเนี้ยจะใช้เวลาเดินทางนานกว่า คือประมาณ 1-3 วัน เราวัดผลกระทบด้วยดัชนี K KP และ A AP ค่ะ ผลกระทบ พายุแม่เหล็กโลกจะรบกวนชั้น F2 ที่เราใช้สะท้อนคลื่น HF นะคะทำให้ชั้น F2 ปั่นป่วน ความหนาแน่นอิเล็กตรอนลดลง MUF ก็จะลดลงหัวภาพเลย คลื่นย่านสูงๆที่เคยสะท้อนได้อาจจะทะลุผ่านไปเลย ทำให้ DX บนย่านสูงยากหรือเป็นไปไม่ได้เลยช่วงพายุแรงๆ KP สูงๆ เช่น 5 ขึ้นไป อาจต้องลงไปใช้ย่านต่ำลงเช่น 40 เมตรหรือต่ำกว่าเพื่อหาการสะท้อนที่ยังพอใช้ได้ค่ะ การรับมือต้องเช็คค่าพยากรณ์ KP ล่วงหน้าค่ะ ถ้าคาดว่าจะมีพายุก็ต้องปรับแผนการออกอากาศ การล่า DX ย่านสูงอาจจะยาก นอกจากนี้พายุยังส่งผลเสียต่อย่านต่ำตอนกลางคืนด้วยคือ noise จะสูงขึ้น ดังนั้นการจะ DX หรือติดต่อในภูมิภาคบน 40-80 เมตรตอนกลางคืนก็ควรเลือกคืนที่คาดว่า KP จะต่ำๆหรือสภาพแม่เหล็กโลกสงบค่ะ เช่น KP 0-3 ข้อมูลครบถ้วนมากๆครับ
ทั้งโอกาสและความท้าทาย ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปประเด็นสำคัญที่สุดที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูล SC25 ต่อนักวิทยุไทยครั้งนี้ให้เห็นภาพชัดๆอีกครั้งได้ไหมครับ ได้ค่ะ ประเด็นหลักๆที่อยากเน้นนะคะ 1. SC25 มาแรงและเร็วทำให้ช่วงเวลาทองสำหรับ DX ย่านสูงโดยเฉพาะ 10 กับ 15 เมตร จะเข้มข้นมาก แต่ก็มีเวลาจำกัด คาดว่าพีคสุดๆ คือปลายปี 67 ถึงต้นปี 68 นี่คือโอกาสที่ไม่ควรพลาดค่ะ 2. ข้อได้เปรียบ EIA สำหรับไทย ปรากฏการณ์ EIA ที่ยอดเกิดช้าลงช่วงบ่าย ประมาณบ่าย 2-5 โมงเย็น เป็นโอกาสพิเศษช่วยเสริมการแพร่กระจายคลื่นย่านสูงทำให้นักวิทยุไทยมีช่วงเวลาดีเยี่ยมในการล่า DX บ่ายแก่ๆค่ะ 3. ต้องปรับกลยุทธ์ต้องเปลี่ยนจากเน้นย่านต่ำกลางคืนมาเป็นเน้นย่านสูงกลางวันและเตรียมพร้อมรับมือความท้าทายจากสภาพอวกาศทั้ง blackouts จาก flares และการกด MUF จากพายุแม่เหล็กโลกค่ะ เข้าใจชัดเจนเลยครับ เป็นช่วงเวลาที่ต้องเตรียมพร้อมและปรับตัวจริงๆ แล้วถ้าจะให้เป็นข้อแนะนำหรือเช็คลิสต์สำคัญสำหรับเพื่อนๆนักวิทยุไทยในช่วงต่อจากนี้ไป ควรจะเน้นเรื่องอะไรบ้างครับ ค่ะ คิดว่ามี 4-5 ข้อหลักๆที่ควรทำนะคะ 1. เตรียมสายอากาศย่านสูง เช็คซ่อมหรือติดตั้งสายอากาศสำหรับ 10 และ 15 เมตรให้พร้อมใช้งานเต็มที่ เพราะนี่คือย่านหลักเลยค่ะ 2. ปรับกลยุทธ์ออกอากาศ วางแผนและใช้เวลาออกอากาศบนย่านสูง 10M 15M 20M ตอนกลางวันให้มากขึ้น โดยเฉพาะช่วงบ่ายแก่ๆ บ่าย 2-5 โมงเย็น เพื่อใช้ประโยชน์จาก EIM ค่ะ 3. ติดตามสภาวะอวกาศใกล้ชิดหมั่นเช็คดัชนีต่างๆ ทุกวัน ทั้ง SFI ดูโอกาส KF ดูพายุ และ X-ray flux ดูแฟลร์จากแหล่งที่น่าเชื่อถือเพื่อตัดสินใจเลือกย่านและเวลาค่ะ 4. ใช้โหมดที่มีประสิทธิภาพ อย่าลังเลที่จะใช้ CW หรือดิจิตอลอย่าง FT8 FT4 เมื่อสภาพคลื่นไม่ดีหรือต้องการติดต่อสถานีสัญญาณอ่อนมากๆค่ะ 5. ตั้งเป้าหมายและสนุกกับมัน ช่วง Solar Max แบบนี้เป็นโอกาสพิเศษ ลองตั้งเป้าหมาย DX ที่ท้าทายดูนะคะ อาจจะเป็นประเทศใหม่ๆ หรือทวีปที่ไม่เคยติดต่อได้มาก่อน ยอดเยี่ยมเลยครับ เป็นคำแนะนำที่นำไปปฏิบัติได้จริงแน่นอน เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายจริงๆครับสำหรับวงการวิทยุสมัครเล่นทั่วโลก โดยเฉพาะในบ้านเรา ก่อนจะจากกันไปมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคบคิดต่อยอดเป็นการบ้านไหมครับ ค่ะ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจอยากฝากให้ลองคิดกันเล่นๆนะคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าหน้าต่างโอกาสทองของจุดสูงสุดรอบนี้มันเข้มข้นมาก แต่อาจจะสั้น ลองมองดูสิคะว่ามีเป้าหมายการติดต่อระยะไกล DX Entity หรือประเทศไหน ที่ดูเหมือนจะเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับนักวิทยุไทยในช่องเวลานี้โดยเฉพาะ ซึ่งอาจจะเคยเป็นเป้าหมายที่ดูไกลเกินเอื้อม หรือแทบเป็นไปไม่ได้เลยในช่วงโซล่ามินิมัมหรือแม้แต่รอบก่อนๆบ้างไหมคะ การลองตั้งเป้าหมายที่ท้าทายและใช้ประโยชน์จากสภาวะพิเศษนี้ให้เต็มที่ อาจจะนำมาซึ่ง QSO ที่น่าจดจำไปตลอดชีวิตการเป็นนักวิทยุก็ได้นะคะ